หัวใจคุณอาจกำลังเหนื่อยโดยที่คุณไม่รู้ตัว ความเหนื่อยของหัวใจไม่ใช่ความเจ็บปวดทันที แต่มันเริ่มจากการทำงานหนักทุกวัน ความเครียด การพักผ่อนไม่พอ และการใช้ชีวิตเร่งรีบกำลังสะสมเป็นภาระให้หัวใจ เมื่อหัวใจเหนื่อยมันจะส่งสัญญาณ ผ่านอาการอ่อนล้า ใจสั่น หรือเหนื่อยง่ายกว่าปกติ หลายคนคิดว่าแค่พักเดี๋ยวก็หาย แต่ความจริงคือ หัวใจกำลังร้องขอการดูแล การพักผ่อนที่เพียงพอ การลดความเครียด และการดูแลสุขภาพ ช่วยให้หัวใจฟื้นตัวได้ หัวใจไม่ได้ขออะไรมาก แค่การดูแลก่อนที่มันจะเหนื่อยเกินไป